เขาบอกว่า presentation นี้นะครับมีไว้เพื่อ recruit นะครับรับจ้างและจ้างคนทุกอย่างนะการรับรู้มันคือการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านระบบประสาทนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแก้ไขหรือว่ามีการส่งกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยนะครับเราจะแก้ไขพวกอาการพวกแบบว่าอัมพาตอัมพฤกษ์การหูหนวกนะครับได้บอกว่าระบบประสาทเรามันก็เหมือนกับวงจรไฟฟ้าดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองมันเป็นวงจรไฟฟ้ามันก็คือวงจรไฟฟ้าไปอันนี้เดี๋ยวจะข้ามไปแล้วกันนะคือเขาเคยอธิบายไว้แล้วรอบนึงเราเคยพูดถึงแล้วรอบนึงก็คือว่าตอนนี้ปกติแล้วอ่ะมันจะต้องเจาะเข้าไป คือมันจะต้องเจาะหัวแกเข้าไปแล้วก็แย่ไอ้โพรบเข้าไปจิ้มกับตัวเส้นประสาทแกเพื่อที่จะส่งสัญญาณไฟฟ้าโอเคป่ะแต่ว่าอันนี้คือ Neuralink เนาะมันก็จะเป็นแผ่นไปแปะมันไอ้แผ่นนี้ก็จะเป็นแบบคือมันจะต้องใช้หุ่นยนต์ในการจิ้มเข้าไปนะในหัวแกแล้วก็ส่งมาแล้วตัวรับเนี่ยอยู่ที่หูเป็นบลูทูธเราเคยคุยแล้วอันนี้คือ last summer ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันอันนี้คือวันนี้เหรอเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเจาะกะโหลกมึงเลยนะเนี่ยแล้วก็เอาเข้าไปใส่แล้วก็ปิดไว้ Oh my goodness ก็คือเอาอันเนี้ยไปยัดในกะโหลกthat thing at the bottom is just to hold the threads in place because they're just like little fine wire. In a lot of ways, it's kind of like a Fitbit in your skull with tiny wires. เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เหมือนกับ Fitbit แต่อยู่ในกะโหลกแล้วก็มีสายไฟเล็กๆเยอะๆ23 millimeters by 8 millimeters. It actually battery life all day battery life หมายความว่าไงวันนี้หมายความว่ามึงต้องถอดออกมาชาร์จอย่างนั้นเหรอถอดออกจากกระโหลกมึงเหรอหรือว่า wireless charging คือแบบว่าติดไว้ที่หัวเตียงแล้วเวลานอนก็ wireless charge ไปด้วยไอ้เหี้ยไซเบอร์พังเกินไปเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยยังฟังเขาไม่จบเลยนะเราจะมาตัดสินจะมาจัดไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าเหมือนรอบคุณอำนวย You can't see it at all. In fact, I could have a Neuralink right now and you wouldn't know. Maybe I do.เดี๋ยวนะคือมันไม่ได้ไปแปะบนหัวแกนะเว้ยคือมันฝังเข้าไปในกะโหลกนะก็คือหัวเนี่ยก็จะเหมือนเดิมคือไม่รู้เลยว่าใส่อีลอนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไม่รู้เลยว่าผมอาจจะใส่อยู่ก็ได้ตอนนี้Anyway, so it's also inductively charged. So ไอ้กูว่าไวเลสครับผมไอ้เหี้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนอนขอชาร์จแบตโอ้ shit a great device and you also need to have a great robot that puts in the electrodes ก็คือเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้หุ่นยนต์ในการจิ้มไอ้อิเล็กโทรดเข้าไปในหัวแกthe link procedure, the installation of a link done in under an hour. So you can basically go in. ก็คือมันจะต้องมีตัวหุ่นยนต์ที่จะมาผ่าตัดจิ้มไอ้อิเล็กโทรดเข้าไปในสมองแกใช่ไหมแล้วก็คือเขาเนี่ยกำลังหาคนที่จะมาช่วยพัฒนาไอ้ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัว Neuralink เองด้วยนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์คือเพื่อที่จะมาหาคนมาช่วยในทีมเนาะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมั่นใจว่าถ้าเกิดจะผ่าเอาไอ้นี่เข้าไปในกะโหลกแกใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาล So in terms of getting a link, it's essentially you open a piece of skull, you remove about a coin-sized piece of skull, and then the robot inserts the electrodes. คือแกเข้าใจไหมว่ามันจะต้องผ่าคือเอาไอ้นี่เข้าไปแทนแกจะต้องผ่ากะโหลกเป็นไอเท่าเหรียญเนี่ยไอเท่าไอ Neuralink เนี่ยนะผ่าชิ้นนั้นออกมาก่อนเสร็จแล้วก็เอาไอ้ที่ Neuralink เนี่ยเข้าไปใส่แทน We'll talk more about that later. Then the device replaces the portion of skull that was removed, and we basically close that up with actually super glue, which is how a lot of wounds are closed. ไม่ช่วยเลยบอกว่าเดี๋ยวพอตัดออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะแปะคืนแต่เราก็ใช้ซุปเปอร์กลูในการแปะไอเวนคือเข้าใจว่าปกติแล้วอ่ะกาวเนี่ยค
คือใช้ในวงการแพทย์เยอะมากโอเคป่ะเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ว่ามาพูดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้กูรู้สึกดี เราตัดออกแล้วเราก็เอาซุปเปอร์กลูแปะกลับเข้าไปคืน Oh my goodness So this shows you yeah at sort of close-up view, yeah which I think is actually not too โอ้ดิ gruesome. จิ้มเข้าไปอ่ะจิ๊กดูดิ Electrodes being inserted in the brain, and if you look closely, you will see that it's a little counterintuitive that if the electrodes are inserted very carefully, that there is no bleeding. So you will. อันนี้คืออีลอนอธิบายว่าถ้าเกิดว่าจะเห็นได้ว่าเวลาจิ้มลงไปเนี่ยไม่มีเลือดไหลนะเพราะว่าอิเล็กโทรดมันเล็กมากนะครับแล้วก็ตัวโรบอทเองเนี่ยนะครับจะไม่จิ้มลงไปในเส้นเลือดนะครับดังนั้นเลือดไม่ออก And we'll have this. We're bringing out the pigs, and what we're going to show you Hey. is a. Well, I'll walk right over and show you. เอาหมูจริงมาเลยไม่ใช่วิดีโอ Oh my god นี่มันไซเบอร์พังสุด So what we have in pen number 1 is Joyce. ๆ Joyce Yeah. โอเคตัวแรกไม่ได้ฝังนะครับ All right. We'll wait. We'll give Gertrude a second. เห็นบนจอข้างหลังไหมเนี่ยอันนี้คือข้อมูลเลยนั้นเนี่ย Sometimes the pigs are a little shy. So here's Dorothy. นี่ดาร์ซี่ครับ And in the case of Dorothy, Dorothy used to have an implant, and then we removed the implant. อันนี้ So คือ this is เคยฝังแล้วเอาออกแล้ว a very important thing to demonstrate is reversibility. So if you have a Neuralink, and then you decide you don't want it, or you want to get an upgrade, and คือมันสำคัญมากใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆใส่แล้วอยากถอดออกไม่ได้ทำไงใช่ไหมอันนี้คือเขาทดสอบว่าดาร์ตี้เนี่ยใส่แล้วเอาออกแล้วโอเคเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของอัปเกรดคือหมายความว่า คือเวอร์ชัน1มันน้อยไปอ่ะเราจะอัปเกรดเอาเวอร์ชัน 2.5 ใส่เข้าไป Oh my goodness ใส่มาฟังเกิน thanks for coming out. So what the beeps you're hearing are real-time signals from the Neuralink in Gertrude's head. Each of the spikes from the โอเคนี่คือตัวนิวรอนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย X electrode เนี่ยอยู่กับตัวประสาทสัมผัสที่สำหรับจมูกก็คือพอจมูกชนอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงเว้ยเอาดีวะ 1,024 electrodes, and then if she snuffles around, touches this snout in the ground, or you kind of feed her some food, pigs love food, then you can see the neurons will fire much more than when you're not touching the snout, and that's what's making the beeping sound. All right. ตีจมูกน้องเพื่อให้น้องส่งเสียงเกิน Cool. And in terms of additional brain reading activity, when we have say, Chill good. They're on a treadmill. Funny concept, really. And we take the readings from the neurons, and we try to predict the position of the joints. And so we have the predicted position of the joints, and then we measure the actual position. โอเคอันนี้น่าสนใจนะครับก็คือเขาฝังนิวรอนไว้ใช่ไหมแล้วก็ใช้กล้องจับเนาะแล้วก็คำนวณว่าถ้าเกิดว่านิวรอนมันยิงสัญญาณไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยตัวข้อต่างๆของหมูจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมแล้วเขาก็จับภาพของจริงด้วยว่าของจริงอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วเขาก็เทียบกันว่าไอ้ที่เขาอ่านได้จากตัวเซนเซอร์ Neuralink เนี่ยกับของจริงเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับออกมาก็ค่อนข้างใกล้เคียงเลยทีเดียวน่าสนใจนะ Now, in terms of writing to the brain or stimulating neurons, we also need. โอเค writing to the brain นี่เราจะเข้าสู่โหมดเมื่อกี้โหมดอ่านคราวนี้เราก็มาดูโหมดเขียนกันบ้างอันนี้มันจะน่ากดลุกหรือเปล่าเนี่ย Precise control of the electric field in space and time. Have one electrode influence possibly 1,000 or 10,000 neurons. โอ้ยอันนี้คือภาพของนิวรอนนะครับแล้วก็จุดที่แดงๆนี่คือจุดที่มีอิเล็กโทรดอยู่ก็คือยิงทีนึงปุ๊บนิวรอนมันส่งสัญญาณแบบปึ้งเป็นอุ้ยสวยป่ะ So although you might only have 1,000 electrodes implanted, you could be influencing millions of neurons. Recharging time overnight คือหมายความว่ามึงจะต้องเอานี่มา induction charge แล้วมึงต้องหลับไปเลยเพื่อที่มึงจะชาร์จคือไม่ได้ชาร์จแบบ quick charge
30 นาทีนะคือทั้งคืนซึ่งก็เข้าใจได้ว่าคุณไม่อยากที่จะแบบใส่25 วัตต์อัดเข้าไปในหัวคุณภายในเวลานี่ใช่ไหมโอ้ต้องอัดทีละวัตต์2 วัตต์แน่เลย And we're making good progress towards clinical studies. I'm excited to announce that we received a breakthrough device designation from the FDA in July, thanks to the hard work of the Neuralink team. โอเคก็ FDA อนุมัติการทดลองในมนุษย์แล้วนะครับคือเดี๋ยวต่อไปเฟสต่อไปก็คือจะเป็นการทดลองในมนุษย์ Recognize everything. So we need like แล้วเขาก็ robotics engineers. รีคูดแต่ถ้าเกิดว่าเรามองดูในเรื่องของที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นอัมพาตนะครับคุณไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วใช่ไหมกับการเป็นอัมพาตแลกกับการที่มาผ่าตัดเอานิสัยในสมองแล้วสามารถที่จะแก้ไขอาการอัมพาตสามารถกลับมาขยับได้ก็คิดว่าอาจจะคุ้มในส่วนนั้นต้องมาชาร์จแบตใส่หัวทุกคืนมันก็เป็นเทรดออฟที่โอเคนะครับแต่แหมฟังดูแล้วน่ากลัวเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าการที่เราเอาอะไรมาฝังในร่างกายสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันฟังดูแบบแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดมากก็ตามนั้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยไอจุกหนึ่งเนี่ยนะครับมีได้1,000 อิเล็กโทรดใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะกระตุ้นมากกว่านั้นคุณต้องฝังหลายจุดสรุปแล้วก็คือเจาะแล้วก็ oh my goodness แล้วเวลาถ้าเกิดฝัง2 อันแล้วเวลาจะชาร์จต้องชาร์จแบบ10 จุด ฟ้าชาร์จ2 จุดแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะฟังดูน่ากลัวแต่ก็เหมือนกับรถไฟฟ้าเหมือนกับจรวดที่กลับมาจอดเองได้มั้งนะไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงคงไม่ยุ่งครับคือต้องรอเวอร์ชัน8เลยคือเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นี่ไว้ไม่ไหวนะขอฟาสชาร์จหัวมึงระเบิดแน่บอกเลยคนที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่องกระตุ้นหัวใจมันไม่ได้จิ้มลงไปในสมองแกนะเว้ยแล้วก็คือมันลีดและก็ไรไงคิดดูสิว่าเคยดูเปล่าแบบอะไรนะ Kingsman อะไอที่เจ้าของบริษัทมือถือวาเลนไทน์นี่เดี๋ยวเจ้าของอีลอนมัสก์ให้ทุกคนใส่นิวโรลิงก์เสร็จแล้วก็ควบคุมสมองทุกคนตอนบ้าหน้าทุกคนยกมือขวายุบอยู่ดีๆมือขวาก็ยกเองเพราะว่ามีไอ้เหี้ยนี่ฝังอยู่ในสมองเวอร์คือเคยเห็นป่ะคือคุณโดยเท็ดท็อกคือไอ้จริงๆแล้วร่างกายเรามันเป็นแค่ระบบไฟฟ้าอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดไปดูนะเท็ดท็อกตัวเต็มๆนะก็คือว่าเขาจะเอาตัวโพรบอิเล็กโทรดเนี่ยนะของคนหนึ่งแล้วก็เอาไปบังคับแขนอีกคนหนึ่งก็คือคนหนึ่งกำแขนคนหนึ่งสั่งกำแขนแต่ว่ากระแสไฟฟ้าถูกส่งไปให้อีกคนหนึ่งกลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้สั่งกำแขนนะแขนกำอ่ะเข้าใจป่ะ Need to hook you up. Do it again. All right, perfect. So now I'm going to hook you up over here so that you get the stimulus. It's going to feel a little bit weird at first. This is going to feel like when you lose your free will and someone else becomes your agent, it does feel a bit strange. So I want you to relax your hand. All right, and Sam, you're with me. All right, so you're gonna squeeze. I'm not gonna turn it on yet, so go ahead and give it a squeeze. All right. So now, are you ready, Miguel? Ready as I'll ever be. Okay, so I've turned it on. So go ahead and turn your hand. Do you feel that a little bit? No. Okay, do it again. No, a little bit. A little bit. Okay, so relax. No, hit it again. Okay. Perfect. All right, so relax. Do it again. All right. All right, so right now, your brain is controlling your arm, and it's also controlling his arm. So go ahead and just do it one more time. All right, so perfect. ชื่อคลิปแต่แปะให้ในแชทแล้วกันคือมันก็แค่นี้นะครับมันคือระบบไฟฟ้าแค่นั้นเองนะก็อันนี้คือแค่แปะลงที่แขนเฉยๆนะแค่กระตุ้นตรงนี้อันนี้คือในของเคสของอีลอนคือการฝังเข้าไปในตัวเลยแล้วก็ยิงประสาทจากโอเคนี่คือ Neuralink ครับ